EP นี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกถึงการรีโนเวทคอนโดที่เทล่าทองหล่อตั้งแต่เริ่มต้นจนจบพร้อมพูดถึงปัญหาต่างๆข้อควรระวังและแนวทางการแก้ไขที่หลายคนอาจจะไม่พูดถึงจากห้องเก่าสู่ความสมบูรณ์แบบและเรื่องจริงที่คุณต้องรู้เหตุผลหลักที่ทางโอนเนอร์นะครับเลือกที่จะรีโนเวทสำหรับโปรเจกต์ที่เทล่านะฮะก็คือไม่ใช่ว่าห้องมันไม่ดีนะฮะแต่มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันมันอาจจะยังไม่สุดยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่แล้วก็เรื่องของดีไซน์ต่างๆที่มันสามารถที่จะ drive แล้วก็ develop ไปได้อีกเยอะมากๆนะฮะแต่ว่าที่ the best เลยก็คือโลเคชันนั่นเองนะฮะก็แน่นอนครับที่นี่เทล่าทองหล่อนะฮะมันก็เป็นโลเคชันที่ดีมากๆใจกลางเมืองเดินทางไปไหนมาไหนได้นะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์ต่างๆนะฮะซึ่งอันเนี้ยถ้าจะหาคอนโดที่โลเคชันดีอย่างเงี้ยก็อาจจะมีตัวเลือกที่จำกัดนั่นเองนะฮะก็เลยเป็นคำตอบที่ว่าทำไมถึงเลือกรีโนเวทที่นี่นะฮะก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะเราไม่ได้แค่ออกแบบเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะเราลื้อใหม่ทั้งหมดฮะเพราะว่าเรามีการจัดวางระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบสมาร์ทโฮมนะครับเพื่อความสะดวกสบายนั่นเองนะตั้งแต่ฝ้าผนังพื้นเราลื้อทุกอย่างทิ้งออกหมดนะครับเพราะว่าเราได้ตรวจสอบเช็คด้วยนะว่างานเหนือฝ้าเรามีแกปอะไรเท่าไหร่ยังไงเนื้อระยะอะไรต่างๆนะครับจะได้แบบทำออกมาตั้งแต่เริ่มจนถึงปลายทางเนี่ยออกมาเหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้เนาะมันจะได้ไม่ทำไปถึงกลางทางมีปัญหานู่นนั่นนี่เนี่ยมันก็นอกจากดีไซน์ที่มันต้องมีการรีเดเวลลอปแล้วอ่ะมันก็ต้องมีเรื่องของบัดเจ็ตคอสต่างๆที่มันจะเพิ่มขึ้นอันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่แน่นอนทุกคนไม่ต้องการจะให้มันเกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็ต้องมีการเวิร์กให้ดีให้ถี่ถ้วนนะครับข้อมูลทุกอย่างต้องเก็บมาให้ครบนะครับในส่วนของ requirement นะครับทาง owner เนี่ยก็ให้ข้อมูลมานะอยากจะยกระดับนะครับความอยู่อาศัยในของที่นี่นะครับเรื่องของสไตล์ต่างๆให้มันแบบมีความเข้มข้นมากขึ้นนะฮะก็เราเลยเลือกใช้นะครับสไตล์ที่เป็นโมเดิร์นคลาสสิกนั่นเองนะครับเราก็จะใช้เป็นเรื่องของงานที่เป็นงานสีพ่นต่างๆนะครับแล้วก็มีเรื่องของหินต่างๆที่มาใช้ตัว accent color ต่างๆที่ทำให้ space มันดูเด้งๆขึ้นนะครับก็อย่างที่เรายืนอยู่ตรงนี้ที่ดูอยู่เนี่ยมันคือเป็นโซนของ living room เนาะก็จะมีประกอบไปด้วยโซฟานะครับก็มีทีวีวอลอะไรต่างๆนะถ้าสังเกตเนี่ยดีไซน์มันจะค่อนข้างแบบมีความมิกซ์กันมากๆเลยนะครับไอตัวผนังทีวีที่เราเลือกใช้เป็นตัวสแตนเลสเอามาใช้นะครับเป็นแบบเป็นไวท์โกลอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นทีวีที่เรามีการจัดเตรียมระบบอะไรต่างๆไว้ข้างหลังทีวีหมดแล้วก็ไม่เห็นเคเบิลอะไรต่างๆนะครับซ่อนทุกอย่างนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเชลฟ์วางของตกแต่งอะไรต่างๆนะครับนอกจากดีไซน์ที่สวยก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันที่ต้องมีด้วยนะครับก็คือเรื่องของการเก็บของต่างๆเนี่ยที่เนี่ยมันที่เก็บของน้อยมากเราก็เลยมีการดีไซน์เนี้ยแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่การจัดเก็บของนะให้มีมากขึ้นเองแล้วก็ตู้ด้านหลังที่เป็นทีวีเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดเก็บของอะไรได้ทั้งหมดเลยนะฮะต่อไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของรูทเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เราใช้เนี่ยเราใช้เป็นโซฟานิวนะฮะจากทางอดัมเองนะฮะขนาดก็กำลังดีกับพื้นที่นะฮะนี่เป็นคัสตอมพิเศษนั่นเองนะครับสามารถรับแขกได้แบบ4-5-6 คนเลยได้เลยนะมันก็อาจจะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ใหญ่เกินสเปซนะฮะเราเลยเลือกใช้ผ้าที่มันเป็นซิกเนเจอร์ของเขาเลยเป็นสีเอาเป็นสีเบสเป็นสีไอวอรี่นะฮะซึ่งมันก็ทำให้สเปซเนี่ยมันดูแบบกลมกลืนดูละมุนนะแต่ว่าเราก็มีการจัดการที่ไม่ทำให้พื้นที่ดูน่าเบื่อนะเราก็เลือกใช้ accent color นะครับมาใช้กับตัว arm chair arrow นั่นเองนะครับที่เป็นแบบสามารถจะหมุนได้อะไรเงี้ยเราใช้เป็นตัวสีแบบเป็นสีเหลืองให้มันแบบพื้นที่มันดูป๊อปอัพขึ้นมานั่นเองนะครับอีกหนึ่งตัวที่ทำให้พื้นที่อ่ะมันดูไม่แข็งเกินไปมีแบบมีลูกเล่นนะคือเป็นตัว coffee table นะครับที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยก็จะเป็นตัว cluster นะฮะซึ่งเราเอาที่มันเป็น free form มาใช้3ตัววางนะมัน cluster ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มีท็อปเป็นท็อปหินเป็นหินควอตซ์นะครับก็สามารถดูแลได้ง่ายการใช้งานก็สะดวกมากๆครับจะแบบมีดื่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องระวังนะครับเรื่องแบบน้ำหกหรืออะไรต่างๆก็พูดมาหลายรอบแล้วเรื่องนี้ก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะมันใช้ดีจริงๆแหละอันนี้หินควอตซ์นะอันนี้แนะนำเลยนะฮะอีกพาร์ทหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะก็เป็นเรื่องของระบบ Smart Home Solution เองนะฮะทาง Owner นะก็อยากจะทำให้ที่เนี่ยพื้นที่ต่างๆนะครับมันไปสุดในรูปแบบของ Ultra Luxury เลยเนาะแล้วก็เลยนำระบบ Smart Home เข้ามาใช้นะครับเราใช้เป็นแบรนด์ยุงครับจากประเทศเยอรมันนั่นเองครับซึ่งทางอดัมเนี่ยก็เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายพร้อมติดตั้งดีไซน์ทุกอย่างนะครับอย่างเป็นทางการนะครับของประเทศไทยนั่นเองนะครับมันก็สามารถที่จะให้ทาง Lighting Designer ของเราทำงานร่วมกับทาง Interior นะครับร่วมกันทำให้ภาพออกมาเป็น Direction เดียวกันนั่นเองนะครับที่นี่นะเลือกใช้ระบบ KNX นะครับเพราะว่า
จุดเด่นมันเลยคือเรื่องความเสถียรนะครับในอย่างโรงแรมชั้นนำทั่วโลกก็เลือกใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่น Four Seasons ดุสิตนะฮะแล้วก็อย่างเช่นPorsche Design เนี่ยก็เลือกใช้ระบบ KNX ของทางแบรนด์ยุงนั่นเองนะครับซึ่งประโยชน์ของระบบ Smart Home เนี่ยหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องของความสวยงามเนาะที่ได้แน่ๆนะครับเพราะว่าผนังเนี่ยนึกภาพดูนะเราแยกดับเซอร์กิตทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นไฟสำหรับไฟซ่อนทีวีไฟแท็กไลท์ไฟซ่อนผนังไฟซ่อนเชลฟ์ไฟดาวไลท์เนี่ยประมาณ5สวิตช์แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้มีสมาร์ทโฮมเราต้องมีสวิตช์เป็นแผงเลยนะครับอยู่บนผนังซึ่งมันอาจจะกวนดีไซน์ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ค่อยสะดวกเดินไปเปิดปิดต่างๆใช่ไหมไปเจอบ่อยเลยนะครับเรื่องของเปิดไม่ถูกอะไรเงี้ยเราต้องมานั่งแตะไอตัวเทคไว้อันนี้สำหรับนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะทำให้ดีไซน์เนี่ยงานมันดูแบบไม่มินิมอลไม่คูลนั่นเองนะฮะมากไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากการจัดการเรื่องไลท์ติ้งต่างๆนะครับมันจะเป็นเรื่องของการคอนโทรลผ้าม่านด้วยใช่ไหมทุกอย่างมันถูกเซตระบบไว้หมดแล้วครับภายใต้แบบระบบ KNX ของมันนะซึ่งเราจะมีเป็นสวิตช์เหลือแค่ยุบลงมารวมแค่สวิตช์เดียวนะครับอยู่ตรงผนังมันก็จะทำให้ผนังนี้มันดูมีความดีไซน์ที่สวยงามมินิมอลนะครับมากไปกว่านั้นสามารถที่จะเปิดปิดคอนโทรลต่างๆผ่านมือถือได้ด้วย iPad อะไรได้หมดเลยนะครับมันก็เรียกได้ว่าเป็นตอบโจทย์แล้วแหละสำหรับการใช้งานที่แบบ Luxury จริงๆนะครับในเรื่องของพาร์ทดีไซน์นะครับที่นี่ก็จะเป็นแนวโมเดิร์นคลาสสิกเป็นหลักนั่นเองนะครับก็จะมีพวกผนังตกแต่งฟีเจอร์วอลที่มันจะค่อนข้างลงดีเทลนะครับก็เป็นพวกคิ้ววัวงานสีพ่นนะครับแล้วก็เป็นคิ้ววัวกับงานลามิเนตต่างๆมาใช้นะครับแล้วก็อย่างตัวเชลฟ์ข้างหลังนะครับที่มันเป็นเชลฟ์วางของโชว์พวกนี้เราใช้เป็นหินนะครับมาใช้แล้วก็มีการต้อนไฟนะครับทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์มีรีเฟกต์กับงานหินต่างๆทำให้งานมันดูมีความลักชัวรี่มากขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของพาร์ทดีไซน์ทุกคนที่นี่เราจะใช้เป็นตัวงานที่เป็นแนวโมเดิร์นคลาสสิกนะฮะเป็นหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นพวกผนังฟีเจอร์วอลหลักๆเลยที่จะมาใช้เป็นพวกสีพ่นมีคิ้วบัวต่างๆนะฮะมีการตัดกันนะของเรื่องของสีอยากให้ที่นี่มันดูมีความเป็นวัยรุ่นมีความสนุกนะฮะแล้วก็มีความจัดจ้านนั่นเองนะครับก็ออกเป็นสีออฟไวท์นิดนึงนะครับเป็นขาวๆตุ่นๆนิดนึงนะครับแล้วก็จะมามิกซ์กับตัวหินควอร์ตข้างหลังเป็นสีเขียวทำให้มันรู้สึกมีผนังมีความโดดเด่นมีการใส่ไลติ้งต่างๆเข้าไปนะครับตามเชลฟ์นะครับของโชว์มีงานพวกสแตนเลสเล็กน้อยนะครับมากไปกว่านั้นเนี่ยงานพื้นนี่เราก็ให้ความสำคัญนะฮะไม่แพ้กับผนังเลยนะครับจากของเดิมเนี่ยทางโครงการเนี่ยมันจะเป็นพื้นไม้นะครับแต่ว่าเราอยากให้มันมีความหรูหรามากขึ้นนะเราก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวพื้นที่มันเป็นพื้นแบบเป็นลายหินอ่อนนั่นเองครับเราจะใช้เป็นหินที่มันมีลายไม่เยอะมากแต่เราใช้แพทเทิร์นมันมาใช้นะครับก็คือจะมีการทำเป็นพวกบอร์ดเดอร์ทำให้มันมีการคัดเส้นต่างๆให้มันมีน้ำหนักให้รู้ว่าตรงนี้เป็นทางเดินที่แบบมันเป็นทางเดินหลักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพาทุกคนนะครับมาดูต่อเรื่องของฝ้านั่นเองนะครับดีไซน์มันสำคัญยังไงนะครับเราก็มีการดีไซน์นะครับเรื่องของฝ้าให้มันแบบจะได้สู้เพื่อนๆได้นะสู้แบบผนังสู้พื้นได้เนาะเรามีการผสมผสานนะความคลาสสิกนะครับของตัวโปรไฟล์ที่มันเป็นแบบพวกคิ้วบัวต่างๆนะครับที่มันเป็นแบบลายดอกไม้มาตามมุมนะฮะ4มุมแล้วก็มีการเชื่อมโยงของเส้นต่างๆซึ่งเรามีการทดลองนะครับเอาตัวความคลาสสิกเนี่ยของพวกโปรไฟล์คิ้วบัวต่างๆเนี่ยเอามาผสมกับความโมเดิร์นของแท็กไลท์นะฮะแท็กไลท์เนี่ยที่เราใช้มาฝังเข้าไปนะมันเป็นแบบเส้นเล็กๆนะครับเนียบๆเลยนะครับให้มันมาอยู่ด้วยกันซึ่งผลลัพธ์ออกมาก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่มันก็ไปด้วยกันได้ซึ่งส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนผสมที่แบบออกมาลงตัวมากๆนะครับอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่อยากจะแชร์ทุกคนฟังก็คือเรื่องของงานระบบเหนือฝ้านั่นเองนะครับเนื่องจากที่เนี่ยเรารีโนเวทเนาะเราลื้อใหม่หมดเราก็เลยรู้ว่างานเหนือฝ้ามันมีแกลบอยู่มากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลตรงนี้สมมุติว่าเราไปซื้อดาวไลท์ต่างๆเนี่ยนะฮะเราอาจจะโอเคชอบหน้าตาแบบนี้นะครับเชฟแบบนี้ขนาดนี้แล้วแต่พอมาติดตั้งจริงอย่างที่นี่นะครับจากฝ้าเนี่ยถึงตัวโครงสร้างของอาคารเนี่ยมันมีแกลบอยู่แค่5 เซนเองนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ให้ทางทีมงานเรามาสำรวจก่อนมาเปิดฝ้าดูนิดนึงก็อาจจะแบบพลาดเลยได้เลยนะเพราะว่าตัวที่แบบมีแค่5 เซนจริงมันจะถูกตัดช้อยไปเยอะมากมันจะเหลือเพียงแค่ไม่กี่รุ่นที่มันมีเท่านั้นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์กับเพื่อนๆนะครับได้เตรียมตัวนะฮะจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาซื้อแล้วแบบมาติดตั้งกันติดไม่ได้อย่างเงี้ยมันทำให้แบบมีเรื่องของอาจจะต้องเคลมของคืนเรื่องของหรืออาจจะต้องซื้อใหม่อะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่ทุกคนแน่นอนครับไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะมาดูต่อนะครับในส่วนของ dining area นะตัวนี้ก็จะพูดถึงรูทเฟอร์หน่อยแล้วกันนะครับก็จะเป็นรูทเฟอร์บายอดัมทั้งหมดนะครับก็อย่างโต๊ะเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Valley นะครับซึ่งดีไซน์นะครับสเกลให้ขนาดมันพอดีกับพื้นที่นะดีไซน์เรื่องความโดดเด่นมันเป็นเรื่องของขาที่มันแบบเส้นสายที่มันเป็นทรง geometry นะฮะซึ่งเรา redefine ใหม่แล้วก็เรื่องของตัวท็อปนะครับเป็นท็อปหินควอตก็ดูแลง่ายอยู่แล้วนะครับการใช้งานอะไรเงี้ยมาจับคู่นะครับกับตัวเก้าอี้อาหารทางอดัมนั่นเองนะครับเป็นรุ่นเอลมานั่นเองนะครับก็เป็นสำหรับ6ที่นั่งแน่นอนที่นี่คีย์คัลเลอร์มันก็คือสีเขียวนั่นเองนะครับก็เป็นเก้าอี้สีเขียวนะเป็นผ้าแล้วก็มาแมทช์กับตัวข้างหลังที่เป็นฟีเจอร์วอลเป็นเชลฟ์ต่างๆเป็นหินสีเขียวเหมือนกันก็ออกมาแบบดู
ดูเนียนๆนะครับกับพื้นที่อะไรเงี้ยแต่ก็มีความหรูหรานั่นเองนะครับพาทุกคนนะครับมาดูต่อในส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับที่เนี่ยมันก็มีดีไซน์เดียวกันจากข้างนอกเข้ามานะมันเป็นแนว Modern Classic นั่นเองนะครับซึ่งมันมีความ Luxury มากๆเลยที่เราใช้นะครับอย่างตั้งแต่ตัวผนังทีวีวอลที่เราใช้ตัวหินนะครับเอามาใช้นะครับมีการตัดสแตนเลสต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันก็มีให้ครบถ้วนนะครับนอกจากที่มันสวยงามวางของได้ก็ยังมีลิ้นชักเก็บของอะไรต่างๆได้ด้วยนะฮะมีการใช้แบบคอมบิเนชันเรื่องของ Lighting เข้าไปด้วยมีการซ่อนไฟต่างๆให้ผนังมาดูโดดเด่นมากขึ้นนะครับมากไปกว่านั้นเนี่ยตัวผนังเนี่ยที่เนี่ยมันก็มีการดีไซน์นะครับที่ให้แบบมีความลักชัวรี่มากๆนะครับเราเอาตัวหินนะครับที่มันเป็นวิโอลาคลาคาต้าเอามาใช้นะครับเป็นบอร์เดอร์นะครับคิดดูฮะหรูแค่ไหนเอาหินมาแบบทำเป็นบอร์เดอร์นะอันนี้ไม่ใช่วอลเปเปอร์นะนี่คือหินจริงๆเลยนะฮะเอามาใช้มาร่วมกับตัวคิ้วต่างๆแล้วก็ผนังที่มันเป็นผนังคิ้วบัวนะครับมาใช้ก็มีความสนุกมีพวกคอมบิเนชันแมทเทอเรียลต่างๆแต่ว่าสุดท้ายมันมาแพ็กเกจรวมกันน่ะมันก็ดูแบบลงตัวนะในเรื่องของดีไซน์นะครับมาดูเรื่องของพื้นต่อนะทุกคนก็ที่เนี่ยของเดิมน่ะมันเป็นพื้นแบบแนวแรนดอมปกติเป็นเอนจิเนียร์ทั่วไปใช่ไหมเราอยากจะดีไซน์นะครับให้มันมีความหรูหรามีดีเทลมากขึ้นเนอะเราก็เลยเลือกใช้แพทเทิร์นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระราชวังแวร์ซายน์นะครับเอามาทำนะครับเป็นสีไม้ธรรมชาติแล้วมีการเข้าแพทเทิร์นต่างๆที่มันมีความแบบสวยงามจะได้เข้ากับเพื่อนได้นะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแชร์เป็นข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆได้รู้กันนะทุกคนก็คือเรื่องของการเตรียมหน้างานนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนพื้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องมีเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับอยากจะแนะนำเลยเป็นข้อควรระวังมากๆนะครับเวลาที่เราลื้อเนี่ยปกติแล้วกว่าจะเป็นพื้นที่เรามาเหยียบๆกันจะมีทั้งหมด3เลเยอร์นะส่วนใหญ่นะครับก็คือเป็นเรื่องของพื้นคอนกรีตเดิมของโครงสร้างใช่ไหมต่อมาพื้นคอนกรีตเนี่ยปกติเขาทำมาเขาก็จะเลเวลมาประมาณหนึ่งแล้วเลเวลลิ่งประมาณหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆมันต้องมีการทำให้แบบพื้นมันไม่มีการมีหลุมเป็นอ่างเป็นอะไรพวกนี้ใช่ป่ะเขาเรียกว่าเป็นการทำเลเวลลิ่งกับพื้นนะครับต่อมาเลเยอร์ที่2ก็จะเป็นเรื่องของซับฟอร์นะซึ่งซับฟอร์มก็มีหลายประเภทแต่ละบริษัทมันก็ไม่เหมือนกันนะมันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของคาแรคเตอร์เรื่องคุณสมบัติ property ต่างๆใช่ปะซึ่งของที่เนี่ยผมบอกเลยครับว่าเวลาจะปูเนี่ยเรามีการคุยกับทางโอนเนอร์ก่อนครับว่าพื้นของเดิมที่เดินอยู่จริงๆแล้วมันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับคือเวลาเดินมันจะดังแอดอะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเหมือนแบบเดินบนไม้จริงครับมันก็อาจจะมีเรื่องของความไม่แน่นการยืดหดเพราะด้วยอากาศมันร้อนเย็นอะไรใช่ไหมไม้ยืดหดอะไรพวกนี้มันทำให้มีเสียงรำคาญนะเวลากลางคืนตื่นไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเดินก็แบบมีเสียงดังมันรบกวนใช่ไหมเวลาที่เราลื้อพื้นไม้ออกไปเนี่ยแน่นอนมันมีกาวมีอะไรต่างๆที่ติดเข้าไปใช่ป่ะหรือจะเป็นคลิกล็อกแล้วก็ตามแต่มันอาจจะทำให้ตัวเลเยอร์กลางตัวซับฟอร์มันโดนดึงมันด้วยแบบการดึงออกไปทำให้มันหลวมอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เราปูเข้าไปใหม่มันก็อาจจะทำให้มันมีเสียงแอดไงใช่ไหมเพราะนั้นผมแนะนำเลยว่าถ้าเกิดจะปูใหม่แล้วไม่อยากได้ยินเสียงไอ้พวกนี้ให้ลื้อออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ค่อยปูกลับเข้าไปใหม่ตัวซับฟอร์ก็ค่อยจะว่ากันไปด้วยอะไรวัสดุแล้วก็ตามแต่เลยกับปูไปใหม่อัดกาวยิงปืนอะไรให้มันแบบให้มันแน่นนะครับประมาณนี้เพื่อที่จะลดปัญหาแล้วก็เคลียร์ปัญหานี้จะได้แบบไม่ต้องเป็นปัญหากวนใจแบบมาหัวปูเสร็จแล้วมาเดินแล้วมีเสียงอะไรพวกนี้มันก็อาจจะแบบต้องมาลื้อเสียเวลาไม้โคละล็อตโคละสีอะไรพวกนี้เป็นปัญหาที่ต้องแบบระวังแล้วก็เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนนั่นเองนะครับโอเคทุกคนมาดูต่อในพาร์ทของที่เป็นหัวเตียงเนาะสำคัญมากๆเหมือนกันเนาะแหมจะดูแบบในพื้นที่ที่มันแบบหรูหรานะก็ต้องมีการดีไซน์เรื่องหัวเตียงใช่ไหมตัวนี้เราเริ่มจากตัวเตียงก่อนเลยกันที่เป็นรูทเฟอร์ของทางอดัมนั่นเองครับก็เป็นแบบคัสตอมนะครับเป็นแบบ6ฟุตนะฮะที่มีเชฟที่มันมีความเป็นฟรีฟอร์มมีความโค้งมนอะไรต่างๆหัวเตียงนะครับก็ทำให้มันดูแบบไม่แข็งทื่อนั่นเองนะครับแล้วก็มีไนท์เทเบิล2ข้างเป็น his and her นะฮะแล้วก็มีเบนช์ปลายเตียงเป็นสีแดงให้แบบเป็นเหมือน accent color ให้มันดูแบบมีความเด้งๆหน่อยกับพื้นที่เนาะหัวเตียงเนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ language เดียวกันนะครับเป็นเรื่องของ modern classic นะครับแต่ว่าจะมีการใช้กระจกพวกที่มันเป็นสีแบบเป็นสียูโรบรอนซ์มาใช้นะครับเป็นแบบทำให้มันมีความสะท้อนให้ห้องมันดูแบบไม่ทึบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีการทำพวกไลติ้งซ่อนต่างๆอะไรพวกนี้ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้มันดูแบบเหมือนพระราชวังไหมฮะแล้วก็เหมือนแบบพระราชานอนอยู่พระราชวังนั่นเองนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองเดโมให้ดูนะว่าห้องนี้ระบบสมาร์ทโฮมมันจะมาช่วยให้เราแบบอยู่สบายได้ไงนะแบบแค่เข้ามาที่แอปของมือถือใช่ปะเราก็กดปึ้งเดียวที่เนี่ยมันดับทุกอย่างอะไรเงี้ยเนาะมันก็ทำให้แบบง่ายไหมอะไรเงี้ยนี่เราก็เอาออนไปก็ได้เนาะหรือว่าจะเป็นผ้าม่านอย่างเงี้ยเราแบบอยู่บนเตียงไม่ต้องแบบลุกอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะกดตัวผ้าม่านเนี่ยปิดได้เลยเนาะอันเนี้ย
เราก็ใช้เป็นแบบผ้าม่านแบบแบ็คเอาท์นะแบบกันแสงเนี่ยกลางวันนี้ตอนนี้ก็แดดค่อนข้างโอเคเลยนะแดดแรงมันพอสมควรนะเรากดง่ายๆไม่ต้องลุกไปปิดเลยมันเนาะโอเคมาอีกหนึ่งห้องที่สำคัญมากๆนะครับก็คือเป็นห้อง Master Bathroom ครับที่เนี่ยมันก็มีการรีโนเวทหรือทุกอย่างออกหมดครับกระเบื้องของเดิมเนี่ยมันก็อาจจะดูแบบดูเพลนๆเกินไปเนื้อเราทำให้มัน Luxury อยู่แล้วใช่ไหมเราก็เลยมีการรื้อออกใหม่ทั้งหมดนะครับก็จะมีการใช้ตัว Material ที่มันเป็นหินนะครับจากข้างนอกเข้ามาใช้นะครับไอตัวนี้มันจะเป็นตัว Variable มาใช้นะครับมาทำเป็นแบบซุ้มนะครับแล้วก็ตัวพื้นต่างๆนะครับก็ใช้เป็นแบบออกเป็นสีเทาๆอะไรพวกนี้มีการทำแพทเทิร์นนะครับเอามาจัดเรียงให้มันมีความสวยงามมีความน่าสนใจเนาะแล้วก็ตัวอ่างของเดิมที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นอ่างอาบน้ำที่มันเป็นแบบบิวต์อินเข้าไปเราลื้อออกนะครับเราเปลี่ยนเป็นแบบ stand alone เลยนะครับเป็นตัวนี้ก็ทำให้มันดูแบบมีความสลีกมากขึ้นนะครับมีความแบบเหมือนคล้ายๆเป็นงานอาร์ติสต์ตรงนี้ฮะแล้วที่สำคัญอีกอันนึงก็คือตัวนี้มันมีกระจกที่มันเชื่อมไปกับห้องนอนนั่นเองก็ทำให้รู้สึกแบบมีความโปร่งนะครับเรื่องของแบบเวลาเราใช้งานเราสามารถที่จะแบบนอนแช่อ่างตรงนี้แล้วก็แบบเหมือนจะดูทีวีอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้พื้นที่มันดูไม่คับแคบเกินไปนั่นเองนะครับและนี่คืออีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่เราได้ทำการออกแบบตกแต่งรีโนเวทใหม่หมดนะครับก็สวยงามนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะหวังว่า EP นี้นะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับให้กับทางท่านผู้ชมนะครับที่กำลังอาจจะมีโปรเจกต์มีแพลนนะครับที่อยากจะรีโนเวทอะไรต่างๆนะครับได้รู้ถึงปัญหาเชิงลึกและข้อควรระวังต่างๆนะครับจะได้ป้องกันปัญหาได้ไม่เกิดขึ้นนะครับและแน่นอนครับถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับกำลังมองหาดีไซเนอร์นะครับรูทเฟอร์นิเจอร์ต่างๆสวยๆเนี่ยสามารถติดต่อเรามาได้ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook IG นะครับ YouTube ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับหรือสะดวกเข้ามาที่โชว์รูมเราก็ได้นะตอนนี้เรารีโนเวทใหม่หมดเรียบร้อยนะครับพร้อมให้บริการนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่อดัมแฟลกชิพสโตร์นะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่ 10:30 จนถึง 1 ทุ่มนะครับก็มีทางทีมงานอะไรต่างๆคอยให้บริการอยู่นะฮะสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ทางทีมงานอดัมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับและขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ EP ต่อไปครับสวัสดีครับ